ความเร็วสูงชั้นธุรกิจของจีนค่ะเขามี business class priority channel ไฮนี่มันก็จะมี business class เราใช้นั่งด้วยนี่ค่ะมีโซฟาให้นั่งนะคะมีช่องเข้าพิเศษด้วยค่ะดูระบบรถไฟเขาสิคะอลังการไหม ดูขนไฟสิคะทั้งตู้ก็จะมี6ที่นั่งเองนะเดี๋ยวตู้อาหารนะคะกินอาหารครูมากนะคะตอนนี้อ๋อดีจริงไม่อยากลงเลยพรุ่งนี้เราจะไปรีวิวการนั่งรถไฟความเร็วสูงชั้นธุรกิจสุดหรูของจีนกันค่ะโดยจากในรูปนะคะชั้นธุรกิจของรถไฟความเร็วสูงของจีนดูหรูหรากว่าชั้นธุรกิจบนเครื่องบินอีกค่ะและที่สำคัญเรื่องราวรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะตั้งแต่เริ่มสร้างเมื่อ10 กว่าปีก่อนวันนี้นะคะประเทศจีนมีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วโดยเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเดี๋ยววินจะไปเล่าให้ฟังที่สถานีในวันพรุ่งนี้นะคะโดยเส้นทางที่เราจะเดินทางวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเริ่มจากคุนหมิงแล้วก็ข้ามไปยังฝั่งตะวันออกเกือบสุดของประเทศที่เมืองนานกิงค่ะโดยจะใช้เวลาเดินทางประมาณ10 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองโดยพรุ่งนี้รถไฟที่เราจะนั่งเนี่ยจะวิ่งที่ความเร็วประมาณ250 ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะการจองตั๋วรถไฟเนี่ยก็ง่ายมากนะคะมินจองผ่านแอป trip.com นะก็แค่กดเข้าไปในจองตั๋วรถไฟเลือกปลายทางเลือกวันแล้วก็ติ๊กไปที่เฉพาะรถไฟความเร็วสูงนะคะข้อมูลเนี่ยก็มีจดจำไว้แล้วนะเราแค่กดจองจ่ายรับ e-voucher แล้วก็สามารถเดินขึ้นรถไฟโชว์พร้อมกับพาสปอร์ตได้เลยข้อดีของการจองผ่านแอป trip.com นะคะก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยกเลิกได้ง่ายมากๆเลยหรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อ customer service ได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะแอป trip.com เนี่ยนะคะเป็นแอปที่เหมาะสำหรับนักเดินทางมากๆเลยตอนจองตั๋วเครื่องบินจากกรุงเทพไปเวียงจันทร์ก็จองผ่าน trip.com จองที่พักทุกแห่งในทริปนี้ก็จองผ่าน trip.com ที่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าดีลมันดีได้ส่วนลดเยอะและที่สำคัญก็คือ flexible นะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยกเลิกได้ง่ายค่ะแอป trip.com เนี่ยนะก็ถือว่าครบจบในแอปเดียวเลยนะไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีกิจกรรมสนุกๆแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆให้ลองได้ตลอดอย่างตอนนี้ดิสนีย์แลนด์ที่จีนเนี่ยเขาก็เปิดเฟสใหม่ชื่อว่าซูโทเปียนะก็แนะนำให้จองผ่าน trip.com ได้เลยนะคะบอกเลยว่าถ้าเราเข้าไปดูนะจะดีลดีที่สุดของวันนี้เลยค่ะแนะนำกันเท่านี้แล้วกันนะคะเอาเป็นว่ารถไฟความเร็วสูงจะเร็วขนาดไหนชั้นธุรกิจจะหรูแค่ไหนแล้วมีบริการอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรู้พร้อมๆกันวันพรุ่งนี้เลยค่ะไปมาอยู่บนแท็กซี่แล้วนะคะที่พักเราอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟมากแล้วเมื่อกี้พนักงานโรงแรมน่ารักมากเลยของแฮมป์ตันบายฮิลตันค่ะเขาเรียกรถให้มีแล้วเขาก็แบบว่าเขาไปเลยฉันถามว่าต้องจ่ายเงินยังไงเขาบอกไม่เป็นไรไปเลยน่ารักจังถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะใหญ่มากโอ้โหสถานีรถไฟใหญ่มากนี่เดี๋ยวขอเข้า business class priority channel สักครู่นะคะนี่ค่ะไฮเราก็โชว์แอปนี่จาก trip.com นะเขาจะมีตั๋วขึ้นมาให้อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็โชว์พร้อมกับพาสปอร์ตก็เสร็จเลยง่ายๆแค่นี้เลยค่ะหลังจากผ่านจุดเช็คอินของ Business เข้ามานะคะ ตรงนี้มันก็จะมี Business Class เราใช้นั่งด้วยนี่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะนี่เดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะก็จะเป็นห้องแบบอย่างเงี้ยโซฟาให้นั่งนะคะแล้วก็จะมีบริการน้ำเปล่าขนมอะไรอย่างนี้เล็กน้อยเมื่อกี้ไปถามเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าเอ๊ะแล้วมันแพลตฟอร์มไหนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะเป็นคนพาเธอเดินขึ้นรถไฟเองค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมานั่งรีแลกซ์แล้วก็จะมาเล่าเรื่องประวัติที่น่าสนใจของรถไฟความเร็วสูงที่จีนให้ฟังกันค่ะ
รถไฟความเร็วสูงนะคะเกิดขึ้นจริงครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นเนาะในปี 1964 ค่ะ โดยชื่อของรถไฟความเร็วสูงทุกคนน่าจะคุ้นหูนะก็ชื่อว่ารถไฟชินคันเซ็นค่ะ โดยตั้งแต่เปิดมา 50 ปีเนี่ยนะก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุที่เกิดจากรถไฟที่ทำให้ผู้โดยสารบาดเจ็บหรือตายเลย ก็ถือว่าเป็นระบบการคมนาคมที่จะเรียกได้ว่าปลอดภัยที่สุดในโลกก็ว่าได้ค่ะในต่อมานะคะในปี 2008 จีนเริ่มอยากจะสร้างรถไฟความเร็วสูง โดยเขาเนี่ยก็นำเข้าเทคโนโลยีและวิศวกรส่วนใหญ่ก็มาจากญี่ปุ่นหรือเยอรมันค่ะ แต่ 16 ปีผ่านไปนะคะ ปัจจุบันจีนมีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยคิดเป็น 2 ใน 3 ของโลกเลย ครอบคลุมพื้นที่ 40,000 ตารางกิโลเมตร แล้วก็มีระยะทางของรางรถไฟยาวถึง 150,000 กิโลเมตรค่ะ แต่ในขณะที่จีนเนี่ยกำลังมีการพัฒนารถไฟความเร็วสูงแล้วก็ขยายอย่างรวดเร็วทำไมประเทศอื่นๆมีวางแผนไว้แต่ทำไม่ได้ อย่างเช่นประเทศอเมริกา อินเดีย บราซิล หรืออย่างไทยเอง เหตุผลอันดับแรกนะคะก็คือจำนวนคนใช้ค่ะ โดยถ้าเทียบจำนวนเมืองที่มีประชากรมากกว่า 5 ล้านคนในประเทศอเมริกาเนี่ยจะมีแค่ 5 เมือง ในอินเดียมี 7 เมือง ในขณะที่ของจีนเนี่ยมีถึง 14 เมือง เอาแค่รถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมระหว่างปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ก็มีคนใช้ถึง 300 ล้านคนแล้วค่ะ เหตุผลข้อต่อมานะคะก็คือจีนสามารถสร้างได้ถูกกว่าที่อื่นหลายเท่าค่ะ ในขณะที่รางรถไฟความเร็วสูง 1 กิโลเมตรในสหรัฐอเมริกาต้องใช้เงินสร้างถึง 50 ล้านเหรียญ ในยุโรปใช้เงินสร้าง 25-30 ล้านเหรียญ แต่ที่จีนเนี่ยใช้งบประมาณเพียงแค่ 17 ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ ที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าระบบรถไฟความเร็วสูงของจีนทั้งหมดควบคุมโดยรัฐบาลทำให้ที่เขาไปสร้างก็จะใช้มาตรฐานเดียวกันวัสดุเดียวกันดังนั้นเวลาผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะได้ต้นทุนในราคาที่ถูกกว่าแรงงานของจีนก็ถือว่าถูกกว่าเมื่อเทียบกับที่อื่นยังไม่นับรวมเกี่ยวกับกฎหมายการเมืองการปกครองที่ทำให้จีนสามารถเวนคืนที่ดินได้ง่ายกว่าแล้วก็ถูกกว่าที่อื่นเหตุผลที่3นะคะเป็นเพราะว่าคนจีนเนี่ยชอบที่จะใช้บริการรถไฟมากกว่าเครื่องบินค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะเพราะการบินของจีนเนี่ยก็ติดอันดับการบินยอดแย่เลยนะเพราะว่ามันมีการดีเลย์แล้วก็แคนเซิลบ่อยมากที่เป็นแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าทหารเนี่ยเป็นคนควบคุมการบินดังนั้นการเทคออฟแต่ละครั้งนะคะก็ต้องได้รับการอนุญาตก่อนมันก็เลยเกิดการดีเลย์สูงมากเลยค่ะในขณะที่ทางยุโรปเองเนี่ยเขาก็ชอบใช้เครื่องบินมากกว่าเพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วมันไม่ค่อยดีเลย์แล้วที่สำคัญก็คือราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยถูกกว่าราคาตั๋วรถไฟมากในขณะที่ตั๋วรถไฟของจีนเนี่ยรัฐบาลของจีนเนี่ยเขาได้ควบคุมราคาเอาไว้แล้วถามว่าอย่างนี้การสร้างรถไฟความเร็วสูงได้กำไรหรอบางสายได้กำไรแต่ส่วนใหญ่ขาดทุนค่ะและนี่อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมหลายๆประเทศตัดสินใจที่จะไม่สร้างรถไฟความเร็วสูงเพราะว่าการลงทุนมันสูงมากดังนั้นเพื่อให้ได้กำไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่รัฐบาลจีนเขาไม่ได้มองกำไรเป็นตัวเงินค่ะเขามองว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงมันช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็กระจายรายได้ทำให้คนจากชนบทเคลื่อนเข้าสู่เมืองคนจากเมืองออกท่องเที่ยวสู่ชนบทยังไม่รวมสินค้าที่สามารถส่งไปส่งมาได้อย่างรวดเร็วคือยิ่งเร็วเท่าไหร่เศรษฐกิจก็โตไวเท่านั้นค่ะและที่สำคัญนะคะต้องไม่ลืมการมองในมิติทางการเมืองด้วยนะโดยการสร้างรถไฟความเร็วสูงไปยังหลายๆแห่งของประเทศเนี่ยก็เป็นการเชื่อมสังคมเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมกันอย่างเช่นการสร้างรถไฟความเร็วสูงไปที่ทิเบตที่ซินเจียงของชาวอุยกูร์หรือการสร้างรถไฟไปที่ฮ่องกงค่ะจีนเนี่ยเขาได้วางแผนไว้ว่าภายในปี 2035 เมืองที่มีประชากรมากกว่า 200,000 คนจะเข้าถึงรถไฟในขณะที่เมืองที่มีประชากรมากกว่า 500,000 คนจะเข้าถึงรถไฟความเร็วสูงค่ะรถไฟความเร็วสูงเนี่ยถือว่าเป็นอนาคตของการคมนาคมที่ยั่งยืนนะคะเพราะว่าประหยัดการใช้น้ำมันสามารถปรับปรุงเส้นทางรถไฟได้ง่ายและมีประสิทธิภาพมากกว่าการอัปเกรดรุ่นรถยนต์หรือว่าเครื่องบินซึ่งตรงกับนโยบายของรัฐบาลจีนที่ต้องการลดการใช้คาร์บอนค่ะก็เป็นว่าเจ้าหน้าที่มาตามมินแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองนั่งรถไฟความเร็วสูงกันเลยค่ะไป let's go โอเคเดินตามเข้าไปค่ะมีช่องเข้าพิเศษด้วยค่ะน่าจะอันนี้นะคุณหมิงเรา
เราจะเปลี่ยนขบวนที่ฉางซานะคะ มิ้นจองแบบ business class ไว้ที่จองมานะคะ ก็จะต้องเป็นคุณหมิงช้างซานันจริงนะ เพราะว่าแบบคุณหมิงนานจริง business class มันเต็มแบบ direct มันเต็มหมดแล้ว เพราะว่าคนใช้เยอะจริงๆค่ะ นี่เราก็เลยเลือกแบบเปลี่ยนขบวนนะ เพราะเราจะได้ลองนั่ง business class นะคะ ซึ่งครั้งนี้นะเราก็จะได้เห็นทั้งสองแบบเลยนะ ก็คือจากคุณหมิงไปฉางซาเนี่ยมินนั่ง business เนาะ จากฉางซาไปนานจริงเนี่ยมินนั่ง first class ค่ะดูคนไฟสิคะว้าว thank you here okay 谢谢 bye เราจะมารีวิวชั้นธุรกิจของรถไฟความเร็วสูงกันนะคะหนึ่งเลยก็คือมีเทรนด์สเตทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นทีวี มีหนังให้ดูครบเลยนะ เหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยนะคะ แล้วก็นี้นะคะเป็นผ้าห่มมีผ้าห่มให้ด้วยนะหนึ่งผืนมีรองเท้าค่ะ ให้ใส่แล้วก็ที่เก็บของ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรอะค่ะ ขนมมันนะคะผ้าเย็นที่ปิดตาหูฟังอย่ายุ่งกับฉันที่หดหู USB ที่เสียบหูฟังแล้วก็ปลั๊กต่างๆค่ะก็มีไฟ มีที่ให้วางอาหารด้วยนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จเลยเจ๋งมากเลยที่นั่งนะคะก็จะปรับได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองปรับดูค่ะเอ็นเดี๋ยวเฮ้ยไม่นอนได้เล่นสนุกอยู่คนเดียวบายคุณมิงมารถไฟจีนจะไม่รีวิวห้องน้ำก็ไม่ได้ ห้องน้ำดีมากเลยอ่ะดูสิสวยงามห้องนี้ค่ะชอบอ่ะทั้งตู้นะก็จะมี6ที่นั่งเองนะสำหรับ business class นะคะตอนนี้ติดใจชั้น business ก็เลยอยากจะขอเปลี่ยน จากฉากซาไปนานจริงขอแบบเพิ่มเงินเปลี่ยนเป็น business ได้ไหมคะคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะใช้คำว่าคุยก็ไม่ได้เพราะว่าพูดภาษาจีนไม่รู้เรื่องแต่เขาดูให้อยู่โอเคเดี๋ยวเราจะมี breakfast นะหรือ lunch ก็ไม่รู้น่าจะ lunch อะตอนนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังว่ารถไฟความเร็วสูงต่างจากรถไฟธรรมดาอย่างไรค่ะที่เห็นในชั้นอันดับแรกนะคือความเร็วค่ะรถไฟธรรมดาจะวิ่งอยู่ที่160 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะที่รถไฟความเร็วสูงจะวิ่งอยู่ที่250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอันดับที่2นะคะก็คือระบบการวิ่งรถไฟความเร็วสูงจะวิ่งด้วยระบบวิ่งบนพื้นผิวแม่เหล็กหรือเรียกว่า magnetically levitating นะคะหรือ maglev นั่นเองโดยจะเป็นระบบการวิ่งลอยขึ้นเหนือรางค่ะในขณะที่รถไฟธรรมดาเนี่ยก็จะใช้ล้อหมุนไปกับรางค่ะ3คือวิธีการวางรางรถไฟค่ะรถไฟความเร็วสูงด้วยความที่มันวิ่งด้วยความเร็วสูงมากดังนั้นการวางรางเนี่ยมันก็ไม่ควรมีทางโค้งเยอะหรือมีการไต่ระดับลดระดับเยอะเพราะว่ามันจะไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัยในขณะที่รถไฟธรรมดาเนี่ยก็โค้งเท่าที่พอใจจะขึ้นจะลงยังไงก็ได้นะคะโดยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจีนเนี่ยเพิ่งจะมีการทดสอบความเร็วของรถไฟรุ่นใหม่นะเป็นแบบระบบ maglev สามารถทำความเร็วได้ถึง
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะแต่ว่าความเร็วเหล่านี้ยังไม่ได้เอามาใช้ในการขนส่งผู้โดยสารนะคะและนี่แหละค่ะก็คือติ๊ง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 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงของจีนค่ะไปพักกันจะไปนอนซะหน่อยแล้วก็รอกินข้าวกลางวันได้ข้าวกลางวันมาแล้วนะคะก็เป็นซุปแล้วก็เป็นข้าวกล่อง1 กล่องนะคะน่ากินอยู่อาหารนะคะก็จะเป็นเหมือนหมูผัดผักอะไรประมาณเนี้ยค่ะเป็นร้อนอาหารมันๆนะคะมันๆเค็มๆเผ็ดๆคืออาหารของรถไฟไม่รู้เหมือนกันว่ามีตู้อาหารไหมนะเดี๋ยวกินเสร็จจะออกไปสำรวจนิดนึงถามเขาว่ามีชันเชอร์ไหมซึ่งแปลว่ารถอาหารนะคะก็เลยเดินมาดูบอกเขาพาไปนี่น่าจะชั้น2นะคะเพราะว่ามี5 ที่ไกลเหมือนกันนะคะเขาแค่อยากเห็นเท่านั้นนะเรื่องใหญ่เลยไกลเชียวเดินจนแบบนี่มาราธอนแล้วนะกินอาหารครุงมากนะคะตอนนี้เพราะว่าเราเดินถึงอะไรคะตู้อาหารแล้วค่ะ谢谢想看你看นะโอเคนี่ค่ะนี่คือตู้อาหารนะคะก็จะมีแบบขนมต่างๆอ๋อนี่เป็นอาหารแล้วเขาก็อบให้นะคะเนี่ยตู้ไมโครเวฟหมดเลยแล้วก็มีน้ำด่งน้ำดื่มต่างๆมีซุปที่มินได้กินแล้วก็มีอาหารต่างๆค่ะนี่คือตู้อาหารค่ะนี่คือเมนูซึ่งมินก็อ่านไม่ออกอ๋อเขามีนี่ไงมีกาแฟด้วยแต่ของไม่เลือกเยอะอยู่นะดูสินี่คือที่เกิดอาหารทั้งหมดจะไม่ใช่แบบตู้นั่งนะคะจะเป็นตู้แบบมาสั่งแล้วก็กินที่นั่งตัวเองค่ะก็จะมีพนักงานเสิร์ฟอย่างเงี้ยค่ะกลับแล้วค่ะกลับชั้นของตัวเองแล้วค่ะเรากำลังจะถึงฉางซาในอีก10 นาทีค่ะแล้วก็ต้องรอเปลี่ยนขบวนรถอีกประมาณ45 นาทีเนาะแล้วก็จะไปถึงที่นั่นอีกค่ะเอาจริงรวมเวลาเดินทางถ้าไม่รวมตอนเปลี่ยนรถนะก็จะใช้เวลาแค่9 ชั่วโมงนิดๆเองค่ะกับระยะทาง 2,000 กว่ากิโลเมตรนะซึ่งถือว่าเร็วมากเลยนะคะแล้วรถไฟที่นั่งก็คือนุ่มมากเลยค่ะแบบมันหลับไปตื่นหนึ่งคืนอ๋อดีจริงไม่อยากลงเลยอยากอยู่เป็นชั้นธุรกิจตลอดไป ถึงแล้วค่ะมีคนมารับด้วยค่ะ是换乘吗？นานจริงเฮ้ยแนะนำนะคะทุกคนนักบิสเนสนะคะ可以看一下你的户口，你的手机。可以看一下您的下一个车次吗？是什么我听不懂ออกมาแล้วนี่เปลี่ยนที่ฉางซานี่ค่ะพอไม่ได้อยู่ใน business class แล้วนะคะเราก็จะไม่มีห้องรับรองนะเราก็จะมานั่งรวมกันคนในสถานีนี้ตอนนี้นะคะคนเยอะมากเลย
รถไฟมินช่วยกันจับนะคะต้องไปที่ A6 ตอนอีกประมาณ20 นาที อยากให้มินตกรถไฟนะ สังเกตนะคะว่าโหรถไฟมันเยอะมากเลยนะ คือของมินรอบแบบ14 58มั้งนี่แบบโอ้โห14 24 27 28 29 31 32 34คือแบบโหไปตรงนั้นคือ37 34คือแบบรถไฟมันเยอะมากเลยอะทุกคนโหดูระบบรถไฟเขาสิคะอลังการไหมเป็นรถไฟความเร็วสูงหมดเลยอ่ะสุดอ่ะ 走廊单个这边的。我要在走哪里有猫？ 4 แถว 4 ที่แถวนะคะ คนเยอะเห็นนะเยอะกว่าขบวนเมื่อเช้าเยอะเลยค่ะบายบายช้างซาเดี๋ยวไป next stop next station นานกิงค่ะ นี่คือที่นั่งแบบ first class นะคะ business class เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบลูกๆนี่ว่าของมินขามาดีกว่า เขาถือข้าวมาขายค่ะ เดี๋ยวเราซื้อเขาดีกว่าเราหิวแล้วอะหิวอีกแล้ว สั่งข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ谢谢不用谢โอ้โห80 หยวน 400 บาทค่ะทุกคนอลังการป่ะ มีอันนี้ด้วยเป็นแบบหมู3 ชั้น อร่อยไหมข้าวโอเคเลยนะกับข้าวเยอะมากหอยมีขิงด้วยอร่อยเลยนะข้าวโพดลูกต่างๆมันเมินเต้าหู้เส้นเย็นนะคะชิมไปเริ่มเลยดูดิจบลงแล้วค่ะกับการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงของจีนตลอด 10 ชั่วโมงกว่าๆนี้นะคะ บอกเลยว่า เฮ้ย มินชอบมากเลยอะประทับใจมากๆเลยนะ การเดินทางด้วยรถไฟของจีนถือว่าสะดวกสบายง่ายแล้วก็ราบรื่นมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมาจีนนะจริงๆแล้วมินก็แนะนำและอยากให้ลองนั่งรถไฟกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะยิ่งการเดินทางระยะสั้นๆระหว่างเมืองนะนั่งรถไฟก็สะดวกมากๆเลยค่ะโดยการเดินทางครั้งนี้นะคะ ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นไปอีกนะเพราะว่ามินจองทุกอย่างผ่านแอป trip.com ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่พักตั๋วเครื่องบินหรือว่ารถไฟค่ะบอกเลยว่า การเดินทางก็เหมือนชีวิตนะคะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างแต่ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทางที่ดีอย่างแอป trip.com เนี่ยนะมันก็ช่วยทำให้เราออกไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็สนุกไปกับมันได้ค่ะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้รอติดตามการเดินทางของมินต่อในนานจริงนะคะโดยเราจะมาทำความรู้จักกับประวัติศาสตร์ที่น่าโหดร้ายที่ชื่อว่าการสังหารหมู่ที่นานกิงกันค่ะจะเป็นยังไงพรุ่งนี้รอติดตามค่ะวันนี้ขอไปนอนแล้วค่ะประวัติศาสตร์สงครามอันน่าโหดร้ายของการสังหารหมู่ที่นานกิงที่ทำให้คนกว่า 300,000 คนต้องถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมอันนี้เป็นดาบข้างกายของทหารญี่ปุ่นที่ใช้ในการฟันคอชาวจีนนะนายทหาร2 คนนี้นะเขากำลังแข่งขันกันในการสังหารคนจีนนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเครื่องหมายสวัสดิการในตอนนั้นกลายเป็นเครื่องหมายเพื่อมนุษยชนไปแล้วค่ะลูกชายที่ถูกฆ่าก็จะไม่มีวันได้กลับมาสามีที่ถูกฝังทั้งเป็นก็ไม่มีวันได้กลับมาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ไม่สามารถหนีพ้นการกระทำชำเราของทหารญี่ปุ่นได้ค่ะเราจะสัมผัสได้ถึงความแบบเจ็บปวดของชาวจีนนะ